เริ่มสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมวันนี้เนี่ยอิงก็จะเสียงอู้อี้นิดนึงนะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโดนชีวิตสู้กลับแรงมากแต่วันนี้มาด้วยความมุ่งมั่นนะครับว่ายังไงเนี่ยอาทิตย์นี้ก็จะต้องมีวิดีโอลงแต่ว่าเดี๋ยวก็จะพูดค่อยๆหน่อยละกันนะครับวันนี้เนี่ยอิงอยากจะมาช่วยตอบคำถามหนึ่งที่อิงได้บ่อยมากๆเลยนะครับนั่นก็คือปากคล้ำแล้วก็ปากแห้งแตกตลอดเวลาเนี่ยแก้ไขยังไงทำไมอิงถึงกรุ๊ป2ปัญหานี้เข้าด้วยกันนะหรอเพราะว่าจริงๆแล้วต้นเหตุมันเนี่ยอาจจะเกิดจากสิ่งเดียวกันก็ได้นะครับนั่นก็คือการระคายเคืองซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยมันอาจจะมาจากผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้อยู่โดยไม่รู้ตัวนะครับว่ามันเป็นตัวก่อเหตุอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยอิงจะมากางงานวิจัยนะครับชี้เป้าส่วนผสมแล้วก็พลิกหลังกล่องลิปดังต่างๆเพื่อดูว่ามีตัวไหนเนี่ยมีสิทธิ์ทำให้ริมฝีปากเราแย่ลงและมีตัวไหนที่อิงแนะนำแทนได้บ้างซึ่งผลิตภัณฑ์ทุกตัวในวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าเป็นตัวที่อิงใช้มานานแล้วก็อยากจะมาแนะนำจริงๆถ้าคุณชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับมันก็จะช่วยอิงได้มากๆเลยถ้าพร้อมเปลี่ยนปากแห้งขำแบบนี้ให้กลายเป็นปากนุ่มฟูสุขภาพดีหน้าแบบนี้แล้วเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยปากคล้ำเกิดจากอะไรเนาะสาเหตุแรกเนี่ยอาจจะเป็นพันธุกรรมมันไม่แปลกเลยที่คนเอเชียที่มีผิวปานกลางถึงผิวเข้มเนี่ยอาจจะมีปากทูโทนนะครับนั่นก็คือปากที่มีส่วนสีเข้มแล้วก็ส่วนที่สีอ่อนเพราะร่างกายเนี่ยผลิตเม็ดสีแบบนั้นออกมาโดยธรรมชาตินะครับสำหรับคนกลุ่มนี้เนี่ยอิงอยากจะแนะนำก่อนเลยว่าอย่ารู้สึกกดดันที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแค่เพราะว่า beauty standard ของคนขาวหรือว่า Eurocentric beauty standard เนี่ยบอกว่าปากคล้ำไม่สวยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยความสวยมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะมองยังไงใครบอกว่าคนเอเชียปากคล้ำจะสวยไม่ได้สวยได้สิถ้าเกิดคุณคิดว่าสวยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พยายามเชื่อมั่นในความสวยของตัวเองนะครับแล้วก็หันมามอบมงให้กับผิวเราในแบบฉบับที่มันเป็นดีกว่าวันนี้เนี่ยอิงก็จะไม่ได้พูดถึงปากคล้ำที่มาจากพันธุกรรมเป็นหลักนะครับแต่ว่าอิงจะพูดถึงปากคล้ำแล้วก็แห้งแตกที่เกิดจากการระคายเคืองเพราะหลายๆครั้งเนี่ยคนที่มีปากคล้ำจริงๆแล้วไม่ได้มาจากพันธุกรรมนะครับแต่ว่ามาจากการระคายเคืองเกิดจากการทำลายสุขภาพผิวบริเวณริมฝีปากของเราทุกวันโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยเราต้องมาทำความรู้จักกับผิวบริเวณริมฝีปากของเราแบบเร็วๆกันก่อนนะครับด้านซ้ายนะครับคือผิวปกติบนหน้าของเราส่วนด้านขวาเนี่ยคือผิวบริเวณริมฝีปากของเรานะครับจะเห็นได้ว่าผิวปกติของเราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า skin barrier หรือว่าเกราะป้องกันผิวนะครับซึ่งมันก็คือเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่มันทับถมกันเป็นเลเยอร์ที่ช่วยปกป้องผิวอยู่ในขณะที่ผิวบนปากของเราเนี่ยแทบจะไม่มีสิ่งนี้อยู่เลยถ้าเปรียบเทียบด้วยฟองน้ำเนี่ยผิวปกติของเราจะมีชั้นเขียวๆด้านๆที่คอยปกป้องมันอยู่แต่ว่าผิวที่ปากเนี่ยไม่มีสิ่งนี้นะครับเป็นเหตุผลที่ผิวบนปากถึงแตกบ่อยมากนะครับเพราะว่าไม่มีเกราะป้องกันที่ป้องกันการสูญเสียน้ำออกจากผิวและปกป้องผิวจากปัจจัยภายนอกที่ทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็นำไปสู่ความแห้งแล้วก็ความคล้ำนะครับปัจจัยภายนอกที่อิงหมายถึงเนี่ยมีอะไรบ้างไม่ต้องมองไปไหนไกลเลยนะครับมาเริ่มจากผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ก่อนเลยดีกว่ากลุ่มแรกเลยเนี่ยก็คือพวก lip scrub นะครับใช่แล้วพวก scrub น้ำตาลยอดฮิตต่างๆนะครับมีเต็มไปหมดเลยก่อนอื่นเนี่ยอิงขอบอกกันเลยละกันว่าถ้าเกิดคุณใช้อยู่แล้วชอบมันตอบโจทย์สำหรับคุณเนี่ยก็ใช้ต่อเลยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยอิงไม่ชอบสครับพวกนี้เลยนะครับเพราะว่ามันคือการผลัดเซลล์ผิวโดยการใช้แรงเสียดสีซึ่งถามหน่อยว่าริมฝีปากเนี่ยยังเหลือเซลล์อะไรให้ผลัดอีกหรอแค่ทุกวันนี้เนี่ยน้องก็จะเอาตัวเองไม่รอดอยู่แล้วเพราะว่าน้องไม่มีเกราะป้องกันผิวไงล่ะอย่างที่บอกไปเนี่ยมันไม่มีเลเยอร์ของเซลล์ผิวที่ตายแล้วอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคุณกำลังขูดพวกเซลล์ใหม่นะครับหรือเซลล์ที่มันยังมีชีวิตอยู่ให้ออกไปเสี่ยงต่อการเกิดบาดแผลเล็กๆการสูญเสียน้ำนะครับปากแห้งปากคล้ำแล้วก็การระคายเคืองแน่นอนนี่คือเหตุผลที่อิงพูดอยู่เสมอว่าสครับเนี่ยควรจะใช้สำหรับเท้านะคะเพราะว่ามันมีเกราะป้องกันผิวที่หนามีความด้านนะครับด่ายังไงก็ไม่เจ็บสิ่งที่ทำให้อิงปวดหัวเลยก็คือแบรนด์ที่ทำสครับพวกนี้เนี่ยกำลังทั้งสร้างปัญหาให้คุณแล้วก็ขายทางออกให้คุณพร้อมๆกันเหมือนถ้าเกิดฟิตเนสจัดโปรโมชั่นซื้อคอร์สแถม voucher บอลชอนตกลงจะอ้วนหรือจะผอมก่อนเนี่ยและส่วนใหญ่ที่อิงสังเกตเนี่ยคนที่ซื้อสครับพวกนี้มาใช้ก็คือคนที่มีปากแห้งอยู่แล้วหรือว่ามีปากคล้ำจากพันธุกรรมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดยิ่งใช้เนี่ยอาการมันก็อาจจะแย่ลงกว่าเดิมนะครับและขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับอิงว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง case study ที่ดีนะครับเกี่ยวกับ luxury skincare หรือว่า skincare counter brand เพราะที่อิงสังเกตเนี่ย lip scrub หลายตัวเลยจะอยู่ใน segment นี้หลายๆคนชอบคิดว่าอิงเป็นศัตรูกับ skincare ราคาแพงอิงไม่ได้อาฆาตอะไรเขานะครับจริงๆก็
มีสกินแคร์ราคาแพงหลายตัวที่อิงชอบอิงแค่ไม่เห็นด้วยกับความคิดที่ว่าสกินแคร์ที่ราคาแพงแปลว่าต้องดีกว่าใครเคยถามนักช็อปเสื้อผ้าแบรนด์เนมไหมว่าเขาซื้อเพราะอะไรอย่างอิงเองเนี่ยคุณคิดว่าอิงซื้อรองเท้าแตะบาเลนเซียก้าคู่นี้เพราะว่าคุณภาพหรือว่าประสิทธิภาพของมันเหรอขอโทษนะอันเนี้ยฟองน้ำหรืออิฐบล็อกกัดเก่งกว่าหมาหน้าปากซอยอีกนะครับมีรองเท้าโนเนมที่ดีกว่าในราคาที่เบากว่าเยอะแต่อิงไม่ซื้อนะครับเพราะว่าอิงยอมรับว่าอิงกำลังซื้อชื่อของแบรนด์เป็นหลักโลกแฟชั่นกับโลกสกินแคร์เนี่ยมันคล้ายกันมากกว่าที่คุณคิดแต่ทำไมในกรณีนี้เนี่ยหลายๆคนไม่ได้เอกใจเลยว่าเขากำลังจ่ายแพงเพราะว่าชื่อของแบรนด์อยู่แต่กลับคิดว่าแพงเท่ากับส่วนผสมดีกว่าแพงเท่ากับจะเข้ากับเขามากที่สุดจากมุมมองผู้ผลิตเนี่ยส่วนตัวอิงไม่ค่อยเห็นด้วยกับกรอบความคิดนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย Lip Scrub Counter Brand ราคา 3,000 บาทกับ Lip Scrub Drugstore ราคา 300 บาทเนี่ยมันก็ทำลายผิวคุณได้พอๆกันนั่นแหละบ่นเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ปากเราระคายเคืองคล้ำแล้วก็แตกได้ง่ายๆเลยเนี่ยก็คืออาหารกลุ่มแรกก็คืออาหารเผ็ดผัดกะเพรายำตำใส่พริก10 เม็ดของร้านคุณป้าหน้าปากซอยเนี่ยต้องพักก่อนเลยหรือพวกหม่าล่าซุปต้มยำร้อนๆพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมันผสมกับน้ำลายแล้วเนี่ยมันจะสร้างฟิล์มที่เคลือบผิวเรานะครับที่ระคายเคืองมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่สบายปากลำบากตูดแล้วนะครับตอนนี้ไม่สบายทั้งปากไม่สบายทั้งตูดเลยไหนใครกำลังดูคลิปนี้แล้วกินอาหารเผ็ดอยู่บ้างวางช้อนก่อนล้อเล่นนะครับกินต่อเถอะมื้อหน้าค่อยว่ากันเนาะอาหารในกลุ่มหนึ่งที่คนเกิดอาการเยอะโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยก็คือผลไม้อย่างเช่นพวกพาพายาหรือว่าพายแอปเปิลนะครับภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะพาพายาไม่รู้พายแอปเปิลสับปะรดผลไม้พวกนี้มันจะมีเอนไซม์ที่อาจจะระคายเคืองได้ในบางคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงแนะนำว่าให้หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับใช้ส้อมจิ้มแล้วก็ยัดเข้าปากแบบผู้ดีแบบนี้นะครับนึกภาพว่า Queen Elizabeth เขากินพาพายายังไงนะครับก็ให้เรากินแบบนั้นมาพูดถึงส่วนผสมที่อาจจะทำให้ปัญหาริมฝีปากระคายเคืองและคล้ำกว่าเดิมกันดีกว่าแน่นอนว่าแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีการระคายเคืองหรือว่าแพ้ส่วนผสมอะไรที่มันแตกต่างกันไปหมดเลยแต่เดี๋ยวอิงจะลิสต์ตัวที่วิจัยแล้วก็การแพทย์เนี่ยชี้ว่ามีประวัติคนแพ้เยอะที่สุดละกันมีพวกสารให้รสชาติหรือว่า flavorants น้ำหอมแล้วก็น้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นหอมโดยเฉพาะพวกกลุ่มส้มกลุ่มมะนาวแล้วก็ซินนามอนนะครับมินท์เมนทอลหรือว่าอะไรที่มันให้ความรู้สึกเย็นๆรวมถึงพวกสารสกัดที่มาจากผึ้งนะครับอย่างเช่นพวก beeswax หรือว่า propolis พวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มส่วนผสมที่พบคนแพ้เยอะที่สุดถ้าคุณกำลังใช้ลิปอะไรที่มีส่วนผสมพวกนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าปากเนี่ยคล้ำระคายเคืองแห้งกว่าเดิมเนี่ยก็ให้ลองหาลิปที่ไม่มีส่วนผสมพวกนี้ก็ได้นะครับโอเคเสียงเริ่มไม่ไหวแล้วเดี๋ยวอิงจะยกตัวอย่างจากประสบการณ์ส่วนตัวละกันแต่ว่าแน่นอนมันก็แล้วแต่บุคคลมากๆเลยนะครับสมัยเด็กๆเนี่ยอิงไปรัสเซียบ่อยมากนะครับปีละครั้ง2 ครั้งเลยทุกครั้งที่ไปเนี่ยมาม่าก็จะแวะซื้อคาเม็กซ์ที่สนามบินซึ่งใครที่เคยใช้เนี่ยจะรู้เลยนะครับว่ามันมีเมนทอลเยอะมากเลยใช้แล้วเนี่ยเย็นมากเลยนะครับเหมือนกับเพิ่งกินไอติมมาปรากฏว่าเป็นตัวที่อิงแพ้หนักมากเลยนะครับยิ่งใช้เนี่ยยิ่งแห้งแล้วพอยิ่งแห้งยิ่งแตกก็ทำยังไงยิ่งโบกสิรออะไรแล้วตลอดเวลาที่แพ้ก็จะโทษแต่อากาศของรัสเซียนะครับประเทศอะไรหนาวแห้งขนาดนี้จนได้เปลี่ยนมาเป็นลิปตัวอื่นนะครับแล้วก็พบว่าโอ้ความรู้สึกริมฝีปากไม่ต้องสู้ชีวิตมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรออีกตัวหนึ่งที่อิงมีประสบการณ์ไม่ดีด้วยเนี่ยก็คือตัว Laneige Lip Sleeping Mask ใช่แล้วอิงรู้เลยว่าตัวนี้มีแฟนพันธุ์แท้อยู่เยอะมากใช่ไหมแต่มันไม่เคยเวิร์กสำหรับอิงเลยนะครับตื่นมาแล้วรู้สึกว่าปากแห้งแตกกว่าเดิมอาจจะเป็นเพราะว่าระคายเคืองจากน้ำหอมหรือว่ารสชาติอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในนั้นสิ่งที่คาใจอิงเนี่ยก็คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เวลานอนแต่ถ้าคุณจะหลับอยู่แล้วเนี่ยจะเอาที่ไหนมา enjoy รสชาติแล้วก็น้ำหอมของมันให้เก็บไปฝันอย่างเงี้ยเหรอค่อนข้างไร้ประโยชน์ในมุมมองของอิงนะครับและรสชาติพวกนี้เนี่ยมันก็ยังเสี่ยงต่อสิ่งที่เรียกว่า licorice dermatitis ด้วยซึ่งก็คืออาการที่เราเลียปากโดยไม่รู้ตัวนะครับนำไปสู่การระคายเคืองมากๆเพราะน้ำลายของเรามีเอนไซม์ที่ระคายเคืองต่อผิวมากๆแล้วเวลาที่มันระเหยออกไปจากผิวเราเนี่ยมันก็จะดึงน้ำจากในผิวออกไปในอากาศอีกอิงถึงพูดอยู่เสมอว่าอะไรที่มันอร่อยเนี่ยให้มันจบที่โต๊ะกินข้าวสกินแคร์ไม่ใช่อาหารนะครับไม่ต้องแข่งกันทำให้อร่อยนี่มันไม่ใช่มาสเตอร์เชฟสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือยาสีฟันเพราะมักจะมีส่วนผสมอย่างเช่นพวกเมนทอลแล้วก็ส่วนผสมให้รสชาติเยอะมากเลยเหมือนกันแล้วก็มักจะมีสารทำความสะอาดแดงๆอย่างเช่นโซเดียมลอเรลซัลเฟตหรือว่า SLS ด้วยใครที่แพ้สารพวกนี้เนี่ยบอกเลยว่าชีวิตลำบากมากเพราะว่าตัวเลือกยาสีฟันที่ไม่มีสารพวกนี้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยต้องลองหาพวกยาสีฟันสำหรับเด็กดูนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาดูผลิตภัณฑ์ที่เราควรใช้กันบ้างดีกว่าลิปพื้นฐานที่อิงจะแนะนำไปจนวันตายเลยนะครับเพราะว่า
มันเหมาะกับปัญหาทุกอย่างที่เกี่ยวกับริมฝีปากเนี่ยก็คือ Vaseline ซึ่งไม่มีส่วนผสมอะไรเลยนอกจาก USP Grade Petroleum 100% เป็นส่วนผสมที่น่าเบื่อจืดชืดแล้วก็โอกาสแพ้ต่ำที่สุดแล้วนะครับมันไร้ personality มากๆเลยนะครับเหมือนกับโจ๊กหมูสับจืดๆแสนธรรมดาแต่คุณเชื่อมั่นได้ว่ามันจะทำให้คุณอิ่มแม้กระทั่งในวันที่คุณอาจจะไม่สบายแบบนี้เพราะอิงพูดอยู่เสมอใช่ไหมว่าสกินแคร์ที่ดีเนี่ยคือสกินแคร์ที่น่าเบื่อมันอาจจะไม่ได้สวยหรูนะครับมันอาจจะไม่ได้มีเรื่องราวของสาหร่ายจาก Broad Mermaid Atlantis แต่มันเป็นสิ่งที่ผิวเราต้องการจริงๆเพราะ Petroleum เนี่ยเป็นส่วนผสมที่มีความสามารถสร้างฟิล์มเคลือบผิวได้ดีที่สุดแล้วหรือว่าที่เราเรียกว่า occlusive นั่นเองแปลว่ามันจะทำหน้าที่แทนเกราะป้องกันผิวที่ขาดหายไปบริเวณริมฝีปากของเราได้ช่วยลดการระเหยของน้ำแล้วก็ช่วยลดโอกาสที่จะมีอะไรที่เข้ามาระคายเคืองผิวได้ถ้าลองนึกย้อนกลับไปที่ Licorice Dermatitis นะครับหรือว่าอาการระคายเคืองจากอาหารหรือว่าจากยาสีฟันเนี่ยการทา Petroleum 100% บนปากเราก่อนเนี่ยสามารถเคลือบมันนะครับแล้วก็ปกป้องมันจากปัจจัยพวกนี้ได้ด้วยถ้าคุณต้องการอะไรที่พิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับมีมิติขึ้นมานิดนึงเนี่ยเป็นโจ๊กหมูสับที่ใส่ไข่ออนเซ็นแล้วก็ปลาท่องโกะเข้ามาด้วยเนี่ยลองดูตัว Aquaphor ได้นะครับราคา320 บาทตัวนี้อิงก็ใช้มาหลายหลอดแล้วเหมือนกันนะครับเขาจะใช้ Occlusive ตัว Castor Oil แล้วก็ Shea Butter แล้วเขาก็จะมีพวก Humectant ช่วยดึงน้ำเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่น Glycerin แล้วก็ Panthenol จริงๆเนื้อของมันเนี่ยคล้ายกับ Vaseline มากเลยนะครับอิงก็ใช้สลับกันแหละเพราะผลลัพธ์มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีน้ำหอมสีหรือว่ากลิ่นเช่นกันนะครับอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็เคยรีวิวมาหลายครั้งแล้วด้วยก็คือตัว Curel Moisture Lip Care Cream ราคา350 บาทนะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้ Occlusive หลักเป็น Vaseline หรือว่า Petroleum เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่อิงชอบที่สุดเกี่ยวกับตัวนี้ก็คือมันติดทนมากนะครับทนที่สุดในบรรดาทั้งหมดเลยน้องเกาะแน่นมากเลยนะครับเกาะแน่นเหมือนหมูเกาะสุรินทร์นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยคือใช้แล้วปากนุ่มมากเลยนะครับไม่มีน้ำหอมสีหรือว่ากลิ่นเช่นกันนะครับถ้าเกิดใครสนใจตัวไหนที่พูดถึงเนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างเนอะอย่าลืมพวกลิปที่ผสมสารกันแดดเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าแสง UV เนี่ยก็เป็นสาเหตุหลักอย่างหนึ่งเลยของปากคล้ำแห้งแตกแล้วก็ระคายเคืองเหมือนกันตัวหนึ่งที่ใช้มาสักพักแล้วแต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามันกันแดดได้ด้วยเนี่ยก็คือตัว Mentholatum Melty Cream Lip ราคาแค่189 บาทเองเมื่อเดือนก่อนเนี่ยอิงเข้าไปคุยกับซัพพลายเออร์โรงงานเคมีของเขามานะครับแล้วในเด็กที่เขานำมาเสนอเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเขาเขียนว่าตัวนี้มี SPF 25 PA บวก 3เป็น good surprise มากเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้เบสเป็น Petroleum เหมือนกันแล้วก็มี Ceramide Complex ที่มาช่วยทดแทนเกราะป้องกันผิวได้ด้วยในแง่ของส่วนผสมเนี่ยจากบรรดาลิปทั้งหมดอิงว่าอิงชอบตัวนี้มากที่สุดแล้วแหละแต่ข้อเสียคือมันติดไม่ทนเท่าไหร่นะครับต้อง reapply บ่อยไม่มีน้ำหอมสีกลิ่นหรือรสชาติเช่นกันนะครับแล้วก็ในคลิปเปิดกลุ่มอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอิงก็รีวิวตัวนี้ไปเหมือนกันนะครับตัว Akin's Vegan Lip Screen SPF 40 PA บวก 4ราคา350 บาทส่วนตัวเนี่ยอิงก็ไม่เห็นด้วยกับการตลาดแนวคลีนของแบรนด์นี้นะครับมีการแบน Petroleum นะครับมีความ coral friendly ซึ่งเพื่อนๆรู้ว่าไม่ใช่บายของอิงเนอะแต่ก็ยอมรับว่าสูตรเนี้ยดีนะครับเขาจะเน้นพวกน้ำมันแทนนะครับอย่างเช่น rice bran oil jojoba oil แล้วก็ avocado oil ช่วยเคลือบแล้วก็บำรุงผิวได้นะครับที่สำคัญคืออิงว่ามันติดทนมากทุกคนตัวนี้ก็ไม่มีน้ำหอมไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีรสชาตินะครับส่วนตัวอิงจะชอบสีแดงอันนี้เพราะรู้สึกว่ามันทำให้ปากดูสดใสมากขึ้นและใครที่อยากได้ตัวที่ความเสี่ยงต่ำลงไปอีกเนี่ยเขาก็มีสูตรที่ไม่มีสีด้วยนะครับละครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอในวันนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นวิดีโอ ASMR แทนได้ไหมสามารถลองนำข้อมูลต่างๆที่อิงอธิบายไปลองปรับใช้ดูได้นะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณที่คุณคิดว่าน่าจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้ด้วยนะครับฝากติดตามอิงได้บนช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามอิงกูสกินด้วยนะครับก็มีของเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไปร้านไว้ให้ใน description box ด้านล่างสำหรับวันนี้ขอบ